สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Twitter นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเจ้าสีปุ่มนะครับหรือว่าสีไอคอนต่างๆนะครับบน Twitter นะฮะอย่างเช่นสีพวกลิงก์พวกแฮชแท็กแบบนี้ครับแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยเป็นสีส้มๆตรงนี้นะฮะ wow. วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ Twitter เรียบร้อยแล้วนะครับให้ไปในส่วนของเมนูเพิ่มเติมหรือไอคอนจุดๆมีวงกลมตรงนี้นะครับจิ้มลงไป1ทีจากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของแสดงตรงนี้นะครับผมหรือที่มีไอคอนรูปผู้กันตรงนี้นะครับจิ้มลงไปเลยจากนั้นให้สังเกตในส่วนที่ผมไฮไลท์กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกสีตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับแล้วก็ลองสังเกตดูนะฮะพวกสีปุ่มเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เราจิ้มแล้วครับผมเพื่อนๆชอบสีไหนก็จิ้มไปนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นทางด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็กลับไปใช้งาน Twitter ได้เลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปแล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ